แฮนดี้แมนแฟนฉันเก่งจังช่างทำได้ใครว่าเรื่องจานดาวเทียมเป็นเรื่องยากติดตั้งจริงๆใครก็ทำได้นะครับ5ขั้นตอนง่ายๆติดเสร็จชมความบันเทิงได้เลยขั้นตอนที่1เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ชุดติดตั้งและอุปกรณ์จานรับสัญญาณดาวเทียมส่วนขั้นตอนที่2นะครับสำรวจพื้นที่ติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียมให้เป็นที่โล่งไม่มีอะไรกีดขวางทางเดินของสัญญาณประกอบชุดคอจานดาวเทียมเข้ากับใบจานแล้วติดตั้งเสาจานรับสัญญาณให้ได้90องศาทั้ง4ทิศส่วนขั้นตอนที่3ติดตั้ง LNB หรือที่เรียกว่าหัวรับสัญญาณดาวเทียมซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับทำหน้าที่รับและรวมสัญญาณความถี่ด้วยตัวยึดเข้ากับก้านฟีดตั้งทิศทางไปที่ตำแหน่ง4นาฬิกาขั้นตอนที่4ต่อขั้ว F Type เข้ากับสาย RG6 แล้วนำไปติดตั้งที่จุด LNB Input ของกล่องรับสัญญาณแล้วติดตั้งสายเชื่อมต่อสัญญาณภาพและเสียงให้ถูกต้องครบถ้วนแล้วปรับตั้งค่ามุม AZ และ EL ขั้นตอนที่5เปิดสวิตช์ Power On จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบปรับสัญญาณทดสอบสัญญาณภาพและเสียงให้ชัดเจนที่สุดเรียบร้อยแล้วครับจะดูข่าวดูหนังดูละครอะไรก็เลือกชมได้ตามใจชอบเลยนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าติดตั้งง่ายๆจานดาวเทียมเนี่ยเก่งจังช่างทำได้